ฝนก็บ่ตกเฮ็ดจังได๋น้อปีนี้สิได้กินข้าวกินน้ำบ่น้อข้าวก็แห้งเหี่ยวตายหมดล่ะสิได้ข้าวน้ำเพิ่นบ่น้อปีนี้น้อสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับพบกับผมธีรพลคนมานอกนะครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเขาในทงไฮทงหน้านะครับผมเขาในหน้าเป็นจังไดนะครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับปีนี้ฝนแรงพี่น้องเอ้ยเขาในหน้าแห้งตายหมดนะครับดินก็แตกละแหงแล้วนะครับพี่น้องเอาทาฝนบ่ไว้ก็เริ่มเหี่ยวนะครับผมสังเกตบริเวณด้านหน้านะครับผมฝ่าฝนนะครับก็บ่ตกต้องตามฤดูกาลคือสมัยก่อนสมัยเก่าเนาะครับพี่น้องครับมีหลายสาเหตุครับพี่น้องการตัดไม้ทำลายป่านะครับผมแต่บ่ได้ปลูกป่าเพิ่มนะครับก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้ฝนฟ้านะครับบ่ตกต้องตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะก็ย้อนว่าธรรมชาตินะพี่น้องถูกทำลายลงร้ายครับพี่น้องครับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับก็มีหลายปัจจัยนะครับพี่น้องสังเกตว่านะครับแนมไปบองไดนะครับก็มีแต่เขานะครับผมเหี่ยวแห้งนะครับเช้าหมดหรอกครับผมสิได้กินน้ำเพิ่นบ่น้อพี่น้องราคาเขาก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับผมปุ๋ยใส่เขาก็ราคาสูงนะครับผมสอบหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะครับผมชาวนาที่เป็นกระดูกสันหลังของสัตว์นะครับก็หวังว่าสิได้เข้าได้น้ํานะครับเพราะสิได้กินได้อยู่นะครับได้ขายใส่หนี้ใส่สินเนาะพี่น้องเนาะเข้าก็ต้องรอฝนต่อไปนะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดนะครับฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะก็คล้องถาไปเรื่อยๆจนฝนสิตกล่ะครับชาวไฮชาวนาก็รอความหวังต่อไปนะครับผมก็ฝากพี่น้องสุขูสุคนนะครับเป็นกำลังใจให้ชาวหน้านะครับกระดูกสันหลังของชาติเนาะพี่น้องเนาะเขาก็รอฝนเนาะพี่น้องเนาะคนก็รอความหวังนะครับผมลูกชาวหน้ายังเฮาก็ต้องสู้ต้องดิ้นรนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะตามวิถีเกษตรกรนะครับผมที่พ่อแม่พระเฮ็ดพระทำเนาะพี่น้อง